ไลฟ์เลยค่ะไปได้ปะมาทีมเดิมครับทีมเดิมหนึ่งเก่าวันนั้นเลิกไปแล้วพยายามไปหรอกใกล้ที่สุดเนี่ยมานานถ้าคนเดินต้องเดินไก่มันรอดอยอินทนนท์ไงรอฤดูหนาวใกล้ดีเดี๋ยวพี่กับมาคุณตี้ด้วยกันก่อนเราต้องมาแวะตรงนี้ก่อนเนาะแวะพักรถนี่ก่อนหรือแต่ทีก่อนนะรถกินกาแฟนี่ก่อนแต่ทีเอาน้ำเย็น นี่มันจะไปเป่าพวกเมียก่อน อันนี้จะถ้าพักด้านหน้าจะทีการโม่นี่ มันเลยมาแล้วค่ะกันอ่ะอ๋อหน้านี่ เขาอยู่ที่ตลอดของมามันเมินมาเตี้ย แล้วตะกี้อุทยานอันนี้กันแล้วตัวทีละพี่ตัวรถให้กันเนาะรถกันลำมาเนาะนี่น่ะกันลำมันก็รถแดงกะเพราะว่าแกอะไรแบบมาเดียวกันก็เกือบไปถึงรถไฟฟ้า ร้อยบาทตึงเขาแล้ว2,000 บาท ต้องเป็นเมื่อคืน ไม่คืนนะเสร็จแล้วแต่ไม่โกง ถนนไม่แคบเดี๋ยวไม่แข็งหน่อย แค่หน่อย ส่วนมากคนไม่แจ่มก็จะมาเส้นนี้ตลอดนะก่อน เนี่ย แต่ ครับ ส่วนมากไก่ไก่ ไกลที่สุดเลยพี่เนาะ ครับ ไก่ก่อนจะสั่งมาจาก ไกลแหละ ทางมันลาดลงไปแล้วก็อัพสองขวาหน้าลายเตี้ยขนาดนั้นเริ่มต่างจากวัดอ่ะ ก่อนนี่ยังมันจะยังนี้แต่ก่อนที่นั่นที่จะถนนเนาะก่อนผมมาอย่างมันลุก น้ำตกเคยใส่เหลืองครับแยกออกไปแล้ว มันแย่เลย เพราะเขาบอกว่าออกในตุนยาวได้ ออกทุกยาว ถนนแบบกล้าเลย มันต้องเป็นไม่แจ่ม ผมก็ไปแคมป์นะ มันต้องเป็นแจ่มจะมาเด็ดตลอด แต่ผมต้องมาเพราะผมต้องมาซื้อน้ำแข็งให้ดีเกียรติไงแล้วแค่หมูอ่ะนอนสเก็ต ครับบางเทียบบางเทียบ ได้ก็ตาใหญ่ ฝรั่งแล้วเงินไม่รวมกันแล้วการเนาะ ครับ ได้ที่ไรอ่ะที่ไหน เรียนเป็นนักเรียนแรกกันกับโซ่จะเป็นจุดเริ่มต้นยิ่งใหญ่นะเทียบเป็นจังหวัดนะ จริงเป็นแจ่มลูก เ แจ่มเขาบอกเจ้าหมาป๊อกแหละ ปัดเก็ต เคยใส่เหลือง มันส่งไม่ทัน แต่รถเป็นไงบ้างทางรถอ่ะ
างหน้ายมใส่ยมปุ๊บคือเลยดำเฮ้ยก็ดอยดำมันโผล่คือเลยดำอ่ะโอ้มันเป็นไล่ยางไงปัดไม่ได้มากินมันลาดเนี่ยมันดอยดำเนี่ยมาลาดพอทางซ้ายก็ตุ๊บปลูกต้นไม้ก็มีดอยดำนี่ที่ไหนดอยดำนี่ยังไงครับเปลี่ยนตอนฮับเสด็จอ่ะตอนขึ้นนั่งฮอทหารไปอ่ะรถข้างหน้ายมใส่ยมปุ๊บคือเลยดำเฮ้ยก็ดอยดำมันโผล่คือเลยดำอ่ะโอ้มันเป็นไล่ยางไงปัดไม่ได้มากินมันลาดเนี่ยมันดอยดำเนี่ยมาลาดพอทางซ้ายก็ตุ๊บปลูกต้นไม้ก็มีดอยดำนี่ที่ไหนดอยดำนี่ยังไงครับเปลี่ยนตอนฮับเสด็จอ่ะตอนขึ้นนั่งฮอทหารไปอ่ะขึ้นไปเนาะตอนปีเขาไม่ได้ส่วนมากจัดหนักเข้าเบอร์มาข้างหัวเราเนี่ยมันถ้าจะมาบรรจบกันที่เรานี่แหละเขาอัดคลิปอยู่เลยค่ะเสียงถ่ายรูปกับพวกคุณธีรพิษถ่ายรูปแล้วถ่ายคลิปต่างกันว่า